วันนี้ป้าป้อมไปเดินตลาดสดมาตั้งใจซื้อใบตองมาพับใหญ่เลยเพราะว่ามีเมนูหนึ่งที่แฟนๆครัวชั้นสูงขอกันเข้ามาเยอะมากดังนั้นวันนี้ครัวชั้นสูงจะสอนทำห่อหมกค่ะการอยู่ที่สูงไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะยิ่งอยู่คอนโดสูงๆก็ยิ่งห่างไกลจากอาหารวันนี้ป้าป้อมจะมาทำให้เห็นว่าครัวเล็กๆในคอนโดก็ทำอาหารดีๆได้ใช้งบไม่สูงและทำให้ชีวิตบนที่สูงขึ้นได้อีกขึ้นไปค่ะขึ้นไปครัวชั้นสูงกัน High Zone Kitchenห่อหมกเนี่ยนะคะเท่าที่ป้าป้อมไปอ่านเจอมาจริงๆแล้วเนี่ยเป็นอาหารไทยโบราณเลยคำว่าโบราณก็คือเห็นว่าเริ่มมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วการเป็นห่อหมกเนี่ยมาจากวิธีการทำที่คนเมื่อก่อนเนี่ยนะคะก็จะเอาพวกเครื่องแกงหรือใดๆที่มีในบ้านเนี่ยผสมเนื้อสัตว์ใส่ผักห่อใบตองให้แน่นแล้วก็ไปหมกไว้ใต้เตาไฟหรือในส่วนที่เป็นขี้เถ้าซึ่งมีความร้อนระอุอยู่ใต้เตาไฟอะค่ะคือเหมือนกับใช้ไฟอ่อนๆค่อยๆเผาไปนะคะเพื่อให้ข้างในสุกสม่ำเสมอแต่มาในปัจจุบันเนี่ยง่ายขึ้นก็เป็นห่อหมกเปิดหน้าในกระทงนะคะแล้วก็เอาไปนึ่งเร็วดีค่ะทันใจทันกินไงคะเพราะฉะนั้นคำว่าห่อหมกเนี่ยมาจากการที่หมกลงไปใต้เตาไฟในส่วนที่เป็นขี้เถ้าระอุนะคะอันนี้ป้าป้อมอ่านมานะใครเชื่อไม่เชื่อก็ไปค้นคว้าหาอ่านเพิ่มเติมเอาค่ะสำหรับวันนี้นะคะป้าป้อมจะใช้ห่อหมกที่เป็นเนื้อปลากายบดแล้วก็เติมอาหารทะเลเช่นกุ้งปลาหมึกและหอยลงไปแต่พื้นฐานก็เหมือนกันค่ะถ้าใครอยากจะให้เป็นห่อหมกหมูก็สามารถเปลี่ยนเป็นหมูบดได้นะคะเรามาเริ่มจากการทำเครื่องแกงก่อนเลยวันนี้นะคะป้าป้อมใช้พริกชี้ฟ้าแห้งล้วนๆเพราะว่าห่อหมกเนี่ยมันเป็นอะไรที่เหมือนกินสบายอะค่ะเราไม่ได้อยากให้มันเผ็ดนะคะก่อนจะหั่นอย่างอื่นต้มพริกชี้ฟ้าลงไปเลยค่ะคราวนี้เราก็มาเตรียมเครื่องแกงฐานของเราจำได้ไหมคะตะไคร้ครึ่งถ้วยหอมแดงครึ่งถ้วยค่ะกระเทียมไทยเศษ1/4 ถ้วยค่ะข่านะคะวันนี้ป้าป้อมจะใช้มากกว่าปกตินิดหนึ่งเพราะว่าวันนี้เราทำเป็นปลาเป็นอาหารทะเลป้าป้อมจะใช้ประมาณ2 ช้อนชาค่ะผิวมะกรูด1 ช้อนโต๊ะค่ะกะปิ1 ช้อนโต๊ะนะคะพริกไทยป่นครึ่งช้อนชาค่ะรากผักชีประมาณ3 ช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็พริกชี้ฟ้าแห้งที่เราต้มไว้ค่ะเสร็จแล้วค่ะเครื่องแกงห่อหมกของเราอยู่คอนโดนะคะเราก็ใช้เครื่องทุ่นแรงเช่นเดิมค่ะเครื่องแกงห่อหมกเนี่ยนะคะเป็นฐานแกงสีแดงแต่ต่างจากแกงเผ็ดคือป้าป้อมจะไม่ใส่ลูกผักชีและยี่หร่าค่ะและเติมรากผักชีลงไปเหมือนอะไรคะเหมือนฉู่ฉี่ถูกต้องค่ะความเหมือนก็คือเรามักจะใช้กับอาหารที่เป็นปลาเป็นอาหารทะเลอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นเนี่ยรากผักชีมันจะช่วยแก้ได้เหมือนกันนะคะป้าป้อมเนี่ยใช้กะทิสำเร็จรูปแต่ป้าป้อมจะตักเก็บไว้สักประมาณ100 ซีซีหรือประมาณเกือบครึ่งถ้วยค่ะเพื่อมาทำกะทิหยอดหน้านะคะส่วนตัวนี้ป้าป้อมจะเอาอันนี้ล่ะค่ะเป็นตัวที่จะมาทำห่อหมกเทลงไปหน่อยหนึ่งเพื่อให้เราปั่นได้ประมาณนี้นะคะถ้าไม่มีน้ำเลยปั่นไม่เนียนหรอกค่ะแล้วก็ใช้เครื่องทุ่นแรงของเราได้เลยค่ะถ้าสมมติว่าข้นไปนะคะก็ลองค่อยๆเติมกะทิลงไปก่อนแล้วก็วันนี้
เราจะไม่ได้ผัดเครื่องแกงเราจะผสมแบบคนกันให้น้ำตาลละลายดังนั้นป้าป้อมก็เลยถือโอกาสใช้เครื่องทุ่นแรงช่วยตีน้ำตาลให้เราด้วยป้าป้อมจะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะป้อมปั่นไปกับเครื่องแกงเลยค่ะเพราะว่าน้ำตาลมะพร้าวพวกนี้นะคะเขาจะช่วยให้เครื่องแกงมีรสเข้ากันได้ดีไม่ปรานะคะเราเมื่อเครื่องแกงของเราละเอียดได้ที่แล้วนะคะเราก็มาเทใส่ลงในชามกะละมังเมื่อก่อนเนี่ยตอนป้าป้อมเด็กๆจำได้เลยว่าที่บ้านเนี่ยจะมีกระถางหรือโถเป็นดินเผาอยู่ใบหนึ่งใบเนี้ยแม่เรียกว่าเป็นโถห่อหมกคือเราจะเทลงโถดินเคลือบอันนั้นนะคะแล้วก็ใช้พายไม้คนไปเรื่อยๆเพราะว่าการคนเนี่ยจะทำให้ห่อหมกเหนียวขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะห่อหมกปลาเนื้อปลาที่โดนกระแทกโปรตีนในเนื้อปลาก็จะเด้งขึ้นค่ะวันนี้ป้าป้อมก็จะใช้พายไม้เหมือนเดิมแต่ว่าโถดินเผาน่าจะหาไม่ได้แล้วล่ะค่ะจริงๆวันนี้ป้าป้อมตั้งใจจะทำห่อหมกทะเลแต่ฐานเนี่ยมันต้องมีปลากรายถ้าใส่เนื้อปลาเป็นชิ้นเนี่ยป้าป้อมไม่คิดว่าจะได้ผลสมัยนี้ง่ายนะคะเรามีเนื้อปลากรายบดป้าป้อมจะใส่ลงไปค่ะจากนั้นจะเติมกะทิวันนี้ป้าป้อมตวงกะทิไว้ทั้งหมด 1,000 ซีซีนะคะหรือ4ถ้วยตวงแบ่งมาทำกะทิราดหน้า100 ซีซีแล้วดังนั้นป้าป้อมจะค่อยๆเติม900 ซีซีที่เหลือนี่ลงไปค่ะซึ่งจริงๆป้าป้อมว่ามันน่าจะพอดีกันเลยนะคะใช้หมดเนี่ยคราวนี้เรามาปรุงรสกันเลยค่ะในส่วนนี้นะคะป้าป้อมจะใส่น้ำปลาลงไปประมาณ3ช้อนโต๊ะเมื่อกี้เรามีน้ำตาลมะพร้าวแล้วนะคะคราวนี้น้ำปลาของเราจะให้ความเค็มค่ะแต่ป้าป้อมจะใส่แค่นี้เท่านั้นเดี๋ยวป้าป้อมจะแตะชิมดูนิดๆถ้าสมมติว่ายังไม่เค็มป้าป้อมจะเติมเกลือเท่านั้นเองค่ะส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะที่จะทำให้ห่อหมกอยู่ตัวนี่เลยค่ะไข่ค่ะสมัยนี้ไข่เป็ดหายากป้าป้อมอนุโลมให้ใช้ไข่ไก่ได้แต่จริงๆแล้วความเป็นไข่เป็ดเนี่ยเขาจะหนืดกว่าในส่วนนี้ป้าป้อมใช้ไข่ไก่3 ฟองค่ะและป้าป้อมก็จะใส่เกลือป่นลงไปก่อน1 เศษ 1/2 ช้อนชาค่ะป้าป้อมเน้นเกลือป่นนะคะเพราะว่าเกลือป่นเนี่ยจะเค็มกว่าเกลือที่เป็นเกล็ดใหญ่ๆเนื่องจากเขามีความละเอียดมากค่ะนี่ค่ะกะทิที่เหลือป้าป้อมใส่หมดนะคะเมื่อตอนเด็กๆป้าป้อมจำได้เลยว่าโดนคนห่อหมกเนี่ยจนหนืดเป็นเนื้อเดียวกันแต่วันนี้เหรอป้าป้อมว่ามองซ้ายมองขวาทีมงานป้าป้อมนะคะเขานั่งดูอยู่เขาอยากกินเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องให้มีส่วนร่วมบ้างสิคะป้าป้อมจะไปให้เขาคนจนเหนียวแล้วเดี๋ยวเราเตรียมอย่างอื่นรอกันเลยค่ะเราก็มาเตรียมผักที่จะรองใต้ห่อหมกป้าป้อมล้างโหระพาเสร็จแล้ว ตอนนี้ประเทศไทยแดดดีค่ะป้าป้อมจะเอาโหระพาไปผึ่งให้เหี่ยวค่ะเพราะว่าถ้าโหระพาไม่เหี่ยวตอนเราใส่กระทงมันฟูค่ะทำยากแต่ยังไม่ลวกนะคะเพราะว่าส่วนของผักลวกที่อยู่ใต้ห่อหมกเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะขอเอาไปตากแดดก่อนนะคะเรามาเตรียมผักที่จะรองก้นกระทงห่อหมกกันนะคะเพื่อนๆรู้จักใบนี้กันไหมคะอันนี้แหละค่ะเป็นต้นฉบับของห่อหมกก็คือใบยอแต่ป้าป้อมก็เข้าใจนะบางทีด้วยความที่กลิ่นรสมันเข้มข้นและมันเหมือนกับค่อนข้างเหนียวเด็กรุ่นใหม่จะไม่ค่อยชอบนะคะสำหรับใบยอเนี่ยเราเอามาหั่นให้เล็กลงค่ะสมัยนี้นะคะเด็กอาจจะกินใบยอกันไม่เป็นป้าป้อมก็เลยเตรียมตัวอย่างมาให้ดูก็คือกะหล่ำปลีค่ะแต่กะหล่ำปลีน่ะป้าป้อมขอผสมกับโหระพาด้วยที่เราเอาไปตากแดดไว้เมื่อกี้ไงคะโหระพาเราเอาไปผึ่งแดด
ให้โหระพาเหี่ยวลงนิดนึงเขาจะได้ยุบตัว ส่วนใบยอกับกะหล่ำปลีป้าป้อมขอใช้วิธีลวกค่ะ ลวกเพื่อให้ผักทั้งสองชนิดยุบตัวลงเช่นกันค่ะ การลวกของป้าป้อมนะคะป้าป้อมก็ไม่ทำงานให้เสียเวลาแหละลังถึงที่ป้าป้อมจะใช้นึ่งห่อหมกนั่นเองป้าป้อมก็ใช้น้ำในก้นลังถึงนั่นแหละค่ะลวกผักกลิ่นที่มันลอยขึ้นมาก็หอมดีนะคะ ตอนนี้น้ำของเรายังไม่เดือดดีนะคะป้าป้อมก็เลยขอเตรียมอาหารทะเลไปพลางๆก่อนเลยค่ะก็วันนี้ง่ายๆป้าป้อมซื้อหอยแมลงภู่มาแกะเอาแต่เนื้อไว้นะคะกำจัดตัวที่เป็นขนของหอยออกให้หมดก่อนนะคะส่วนปลาหมึกนะคะวันนี้ป้าป้อมใช้ปลาหมึกกล้วยแล้วเราก็มาหั่นเป็นวงๆอย่างนี้ง่ายๆเลยค่ะไม่ต้องอะไรมากแล้วก็กุ้งค่ะวันนี้นะคะป้าป้อมจะปอกกุ้งแบบไม่ไว้หางนะคะเพราะว่ามันจะลงไปอยู่ในห่อหมกถ้าไว้หางแล้วมันจะรับประทานยากนี่ป้าป้อมใช้เวลาได้อย่างคุ้มค่ามากเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วน้ำเดือดเลยค่ะลวกเลยนะคะเห็นไหมคะผักพวกนี้โดนน้ำร้อนนิดเดียวก็ยุบตัวแล้วค่ะเราจะได้ทำง่ายๆไงคะลวกกะหล่ำปลีแล้วเราก็มาลวกใบยอค่ะไม่ต้องห่วงนะคะเราลวกให้แค่พอยุบตัวเพราะเดี๋ยวเวลาเรานึ่งใช้เวลาเยอะไงๆก็สุกค่ะสีสันก็ไม่ต้องห่วงค่ะเพราะอยู่ข้างล่างเรียบร้อยค่ะผักที่รองก้นนะคะเดี๋ยวป้าป้อมขอไปดูโหระพาของป้าป้อมหน่อยนึงว่าเหี่ยวหรือยังนี่แหละค่ะป้าป้อมไปเอาใบโหระพามาแล้วแค่ให้เขาเหี่ยวเฉาลงมานิดหน่อยเท่านั้นก็พอไม่ต้องมากมายนะคะเพราะว่าพอยุบตัวหน่อยเราก็จะได้ใช้ได้ง่ายๆแล้วเราก็มาเด็ดใช้แต่ใบสำหรับใบตองนะคะถ้าบ้านที่มีเตาที่เป็นเปลวเราสามารถลากใบตองผ่านเปลวไฟได้เพื่อให้ใบตองน่ะนิ่มลงแต่มีทางเลือกเราอาจจะไปผึ่งไว้ที่แดดเพื่อให้ใบตองเหี่ยวลงนิดนึงนิ่มลงเราจะได้เย็บกระทงได้ง่ายเดี๋ยวป้าป้อมไปตากไว้ที่ราวระเบียงคอนโดป้าป้อมแป๊บนะคะแต่ถ้าไม่เรื่องมากนะคะเราสามารถใช้กระทงที่เป็นกระดาษฟอยล์ใช้แทนได้ค่ะแต่จะไม่ได้กลิ่นหอมๆของใบตองนะคะหรือใช้ชามแก้วใดๆก็ได้ค่ะที่เอามานึ่งแทนได้ค่ะเดี๋ยวป้าป้อมไปดูก่อนนะคะว่าทีมงานป้าป้อมคนห่อหมกไปถึงไหนแล้วโอ้นี่ค่ะสวยงามเลยคือเหนียวแบบนี้แต่ป้าป้อมจะบอกให้ว่าคนโบราณเนี่ยเขาถามว่าเฮ้ยคนเหนียวแค่ไหนถึงจะเรียกว่าได้สมัยก่อนเขาบอกว่าให้เหวี่ยงไม้พายที่มีห่อหมกเนี่ยไปที่กำแพงถ้าเหนียวและห่อหมกเนี่ยแปะอยู่ที่กำแพงแสดงว่าใช้ได้แต่วันนี้ป้าป้อมคงไม่แบบนั้นนะคะเราดูนี่เราก็น่าจะพอใจแล้วค่ะเพราะถ้าเราเหวี่ยงแบบนั้นป้าป้อมขี้เกียจเช็ดกำแพงบ้านค่ะเอาละค่ะตอนนี้ป้าป้อมว่าทุกอย่างพร้อมแล้วเรามาลงมือกันดีกว่าไหนไปเก็บใบตองก่อนนะคะถ้าไม่แน่ใจว่าใบตองจะยุบนะคะป้าป้อมก็จะเปิดไฟอุ่นๆนี่แหละค่ะแล้วก็ลากใบตองผ่านเตาร้อนๆไปเลยเห็นไหมคะนี่แหละค่ะวิธีทำให้ใบตองของป้าป้อมพอจะเหี่ยวลงบ้างทีนี้ป้าป้อมมีวิธีทำกระทงแบบง่ายๆเลยมาฝากนะคะจำได้ไหมคะที่ป้าป้อมบอกว่าใบตองเนี่ยเขาไม่ล้างกันใบตองเนี่ยเขาใช้เช็ดกันค่ะเขาเช็ดเอาผงฝุ่นออกนะคะโดยใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดค่ะรูดเอานวลออกนวลกับฝุ่นออกหมดแล้วนะคะเราก็มาซ้อนใบตองไขว้กันแบบนี้ค่ะเอาด้านมันไว้ด้านนอกทั้งคู่นะคะคราวนี้วิธีง่ายของป้าป้อมสมมุติว่าป้าป้อมอยากจะได้
กระทงห่อหมกสี่เหลี่ยมสักประมาณขนาดนี้ป้าป้อมก็จะเอาชามอันเนี้ยเป็นแม่พิมพ์แบบนี้ค่ะแล้วกะให้ขอบเขาขึ้นมาสูงแบบนี้นะเสมอกันแล้วใช่ไหมคะตัดริมสักเล็กน้อยเดี๋ยวเรามีตัดได้อีกค่ะไม่ต้องห่วงขนาดเขามากมายขอให้แม่พิมพ์ของเราเป็นขนาดที่เราต้องการแล้วก็ป้าป้อมก็จะตัดส่วนที่เขาเป็นแข็งๆออกแบบนี้นะคะเราจับห่อขึ้นมาแบบนี้นี่คือขอบกระทงด้านข้างนะคะแล้วก็พับตรงนี้เข้าไปเหมือนห่อของขวัญเลยแล้วก็พับขึ้นมาแบบนี้แล้วป้าป้อมก็เอาไม้กลัดติดแบบนี้ค่ะส่วนอีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันเลยค่ะนี่ตัดให้เขาเท่ากันเราก็จะได้กระทงทรงสี่เหลี่ยมง่ายๆแล้วสำหรับห่อหมกของเราเรื่องไม่เยอะค่ะแล้วป้าป้อมก็เอามาวางแบบนี้ท่านี้นะคะเราจะเริ่มด้วยผักรองก้นกระทงสำหรับป้าป้อมนะถ้าใครชอบทุกอย่างใส่ลงไปในกระทงเดียวกันได้เลยแต่ป้าป้อมจะลองแยกดูนะคะอันนี้ป้าป้อมจะทำกะหล่ำปลีแล้วก็กะหล่ำปลีผสมโหระพาดีไหมคะหรือใครชอบรสชาติไทยๆหอมๆใส่ไปเลยค่ะใบยอผสมโหระพาค่ะนี้นะคะป้าป้อมก็จะตักเนื้อห่อหมกที่เราคนไว้เหนียวนึบเลยเนาะใส่ลงไปชั้นแรกก่อนค่ะท่านี้นะคะป้าป้อมก็จะใส่อาหารทะเลที่เราเตรียมไว้คือกุ้งปลาหมึกแล้วก็หอยแมงภู่ค่ะถ้าใครซื้อหอยแมงภู่ที่เขานึ่งแกะเนื้อไว้แล้วเนี่ยป้าป้อมเตือนก่อนเลยนะคะเขานึ่งใส่เกลือเยอะมันจะเค็มค่ะจากนั้นนะคะป้าป้อมก็จะเอาเนื้อห่อหมกเนี่ยโปะลงไปอีกชั้นหนึ่งแล้วก็เขี่ยให้ทั่วๆค่ะตอนนี้นะคะน้ำในลังถึงของเราเดือดพอดีเลยป้าป้อมจะบอกให้อย่างหนึ่งว่าในเมื่อห่อหมกเรามีส่วนผสมเป็นไข่ดังนั้นป้าป้อมจะลดไฟลงมาไม่ให้เดือดพล่านเพราะถ้าเดือดพล่านเนี่ยห่อหมกของเราจะฟูและล้นค่ะคือก็ฟูอยู่แล้วล่ะด้วยความเป็นไข่แต่เราก็ช่วยเขานิดนึงด้วยการลดไฟลงไปเป็นที่การรุมวันนี้ของเรากระทงใหญ่ขนาดจัมโบ้ค่ะดังนั้นเราจะนึ่งไปประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะจับเวลาเลยระหว่างรอห่อหมกสุกนะคะเรามีเวลาเหลือเฟือเลยเราก็มาเตรียมผักที่จะโรยหน้าอย่างแรกเลยที่จะให้หอมก็คือใบมะกรูดค่ะป้าป้อมเคยสอนแล้วนะคะพับครึ่งแล้วก็ดึงก้านกลางออกแล้วเราก็ม้วนและซอยบางๆค่ะจากนั้นก็เอาลงแช่น้ำนะคะส่วนผักชีนะคะเราก็เด็ดเขาเป็นใบๆเลยค่ะแล้วก็แช่น้ำให้เขาตึงส่วนพริกชี้ฟ้าแดงนะคะเราก็ฝานเอาแต่เนื้อแล้วก็หั่นเป็นเส้นบางๆจำได้ไหมคะว่าทีแรกเนี่ยเราเก็บกะทิไว้ประมาณ100 ซีซีหรือครึ่งถ้วยตวงเรานำใส่ลงในหม้อนะคะแล้วป้าป้อมก็จะเติมแป้งข้าวเจ้าลงไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะเติมไปทั้งที่เย็นๆก่อนนะคะแล้วก็คนให้เข้ากันก่อนค่ะเพราะถ้าสมมติว่าเราไม่คนตอนเย็นๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวแป้งจะเป็นลูกนะคะการคนด้วยตะกร้อมือแบบนี้มันทำให้แป้งแตกตัวได้ค่อนข้างดีค่ะเมื่อแป้งแตกตัวในกะทิแล้วนะคะนำขึ้นตั้งไฟค่ะคนใจเย็นๆนะคะเราจะไม่ใช้ไฟแรงค่ะเราจะใช้ไฟอ่อนๆค่ะแล้วก็หมั่นคนนะคะเพราะว่าแป้งข้าวเจ้าเนี่ยเขาจะสามารถตกตะกอนได้ดังนั้นต้องคนให้เขากลายเป็นครีมค่ะจริงๆแล้วนะคะหัวกะทิเฉยๆหรือกะทิผสมแป้งข้าวเจ้าเนี่ยก็ใช้ได้แล้วแต่ป้าป้อมอยากให้มันมีความเค็มมันในตัวนิดหน่อยป้าป้อมก็เลยขอหยอกเกลือลงไปนิดนึงค่ะใจเย็นๆเห็นไหมคะควันเริ่มขึ้นแล้วเดี๋ยวเขาก็จะจับตัวเป็นครีมค่ะ
นี่ได้เป็นครีมแล้ว น้ำกะทิข้นแล้วมีเดือดปุดๆเป็นอันใช้ได้ค่ะ พักไว้นะคะ ตอนนี้นะคะเราจะมาดูห่อหมกเพราะว่าเราได้เวลาครึ่งชั่วโมงแล้ว จริงๆป้าป้อมไม่อยากเซตเวลาตายตัว เพราะว่าบางคนห่อหมกหนาบางไม่เท่ากันกระทงใหญ่กระทงเล็กก็ไม่เท่ากัน บางคนทำกระทงแค่เนี้ยใช้เวลาในการนึ่งก็ต้องน้อยกว่า อันนี้เดี๋ยวเรามาลองเช็คดูกันค่ะ นี่ค่ะป้าป้อมก็ตรวจดูเห็นไหมว่าห่อหมกของเราเซตตัวแบบนี้ เนื้อจะแน่นแบบนี้เลยน่ากินจริงๆอันนี้สิ่งที่ป้าป้อมจะทำก็คือ น้ำกะทิที่เราเตรียมไว้นี่แหละค่ะราดข้างหน้าเลยค่ะจากนั้นป้าป้อมก็จะโรยด้วยใบมะกรูดที่ซับน้ำแล้วตามด้วยใบผักชีค่ะและจบด้วยพริกชี้ฟ้าที่เราซอยเตรียมไว้ค่ะเมื่อเราวางผักเสร็จแล้วนะคะป้าป้อมจะปิดฝาแล้วก็ปิดไฟค่ะเราจะใช้ความร้อนที่เหลือที่จะทำให้ผักยุบตัวลงไปพอดีค่ะเดี๋ยวเรียบร้อยเรามาชิมกันเลยค่ะดูเหมือนต้องใช้เวลาใช่ไหมคะแต่ก็ทำได้ไม่ยากทำเองในคอนโดนะคะทำครั้งหนึ่งเก็บเข้าตู้เย็นไว้ได้หลายวันค่ะลองทำกันดูนะคะเก็บครัวเสร็จแล้วก็มากดกระดิ่งกด Subscribe ไว้นะคะเพราะว่าครัวชั้นสูงยังมีอีกหลายเมนูจะได้ไม่พลาดกันค่ะ